มีคนไข้บางท่านสงสัยนะคะว่าพอเป็นความดันโลหิตสูงค่ะจะมีคุณหมอท่านใดสามารถที่จะดูแลคนไข้กลุ่มที่เป็นความดันโลหิตสูงได้บ้างค่ะเรียนดูเรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งนะคะที่เป็นคนไข้ความดันโลหิตสูงค่ะคนไข้สงสัยนะคะว่าคุณหมอแผนกไหนบ้างนะคะที่จะสามารถดูแลคนไข้กลุ่มความดันโลหิตสูงได้บ้างคุณหมอกลุ่มไหนเป็นคุณหมอเฉพาะทางที่จะดูแลคนไข้กลุ่มนี้ค่ะคุณหมอที่สามารถที่จะดูแลคนไข้กลุ่มความดันโลหิตสูงได้นะคะที่จริงแล้วคุณหมอทุกท่านนะคะสามารถดูแลคนไข้กลุ่มนี้ได้อยู่แล้วนะคะคนไข้กลุ่มที่เป็นความดันโลหิตสูงค่ะภาวะนี้เป็นภาวะที่เจอได้บ่อยนะคะแล้วก็ตอนที่คุณหมอเรียนแพทย์นะคะคุณหมอก็จะเรียนกัน6ปีนะคะใน6ปีนี้ค่ะเราจะมีการเรียนเรื่องเกี่ยวกับคนไข้กลุ่มความดันโลหิตอยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณหมอจะมีความรู้ในการที่จะดูแลคนไข้กลุ่มที่เป็นความดันโลหิตกันทุกคนนะคะโดยในคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตค่ะก็ที่จริงแล้วจะมีหลายความยากหลายระดับเลยนะคะอย่างเช่นกลุ่มแรกๆที่เป็นความดันโลหิตสูงนิดๆหน่อยๆนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาด้วยซ้ำแค่ปฏิบัติตัวบางอย่างทานอาหารบางอย่างหรือว่าคุมปัจจัยเสี่ยงบางอย่างบางทีความดันโลหิตก็จะลดลงสู่ในระดับที่ปกติโดยไม่ต้องทานยานะคะโดยในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะท่านสามารถดูแลกับคุณหมอได้ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทั่วไปนะคะคุณหมอเฉพาะทางหลายๆด้านนะคะสามารถที่จะดูแลคนไข้กลุ่มนี้ได้ทั้งหมดค่ะกลุ่มที่2นะคะสำหรับท่านใดค่ะที่อาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายบางอย่างที่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่กับคุณหมอเฉพาะทางบางท่านนะคะหมอสมมุติว่าบางคนค่ะมีโรคทางศัลยกรรมอย่างนี้นะคะแล้วก็ไปหาคุณหมอศัลยกรรมบ่อยๆเป็นประจำนะคะเกิดมีความดันโลหิตสูงขึ้นมาค่ะก็สงสัยว่าคุณหมอเขาจะดูแลเราได้หรือเปล่านะคะหมอก็คิดว่าในกรณีที่คุณหมอเขาเรียนต่อเฉพาะทางไปแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมเป็นคุณหมอสูนะคะเป็นคุณหมอหูคอจมูกเป็นคุณหมอสมองหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะโดยความชำนาญของการที่จะดูแลคนไข้ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอก็จะชำนาญในสาขาที่เรียนเฉพาะทางลึกลงไปนะคะทีนี้จะต้องแล้วแต่ความชำนาญของคุณหมอแต่ละท่านและในกรณีนี้ค่ะบางท่านที่เป็นคุณหมอเฉพาะทางเรียนลึกลงไปแล้วถ้าเกิดคุณหมอยังดูแลคนไข้กลุ่มที่เป็นความดันโลหิตด้วยค่ะคุณหมอกลุ่มนี้คุณหมอก็จะสามารถที่จะดูแลคนไข้ความดันโลหิตได้ด้วยนะคะแต่จะมีคุณหมอที่เรียนเฉพาะทางไปแล้วนะคะแต่ว่าในช่วงหลังๆอาจจะทำงานในด้านเฉพาะทางแล้วนะคะบางทีก็ในมุมที่พอเป็นเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตอย่างเงี้ยค่ะคุณหมออาจจะส่งปรึกษาคุณหมออายุรกรรมดังนั้นในความที่จะสามารถที่จะจ่ายยาอย่างเงี้ยบางทีคุณหมอก็อาจจะไม่ค่อยชำนาญแล้วอันนี้คุณหมอเขาอาจจะแนะนำว่าพอในเรื่องของเฉพาะทางนั้นคุณหมอเขาดูเองแต่ว่าในเรื่องของความดันโลหิตอาจจะส่งปรึกษาคุณหมออายุรกรรมที่มีความชำนาญต่อไปนะคะทีนี้คนไข้ก็จะสงสัยแล้วคนไข้จะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าเราดูแลกับคุณหมอท่านนี้อยู่แล้วเรื่องความดันของเราควรจะให้คุณหมอท่านนี้ดูไปเลยหรือควรจะปรึกษาคุณหมอท่านอื่นหรือเปล่านะคะในกรณีเช่นนี้นะคะหมอก็คิดว่าไม่ต้องเดานะคะก็ถามคุณหมอเลยค่ะว่าในเรื่องความดันโลหิตค่ะคุณหมอจะสั่งยาให้เองคุณหมอจะดูแลเองหรือว่าจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอท่านอื่นหรือเปล่านะคะอันนี้หมอก็แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในกรณีที่ถ้าเกิดว่าความดันของท่านค่ะแม้ว่าจะเป็นคุณหมอที่เฉพาะทางด้านอื่นนะคะคุณหมอก็ยังสามารถที่จะรักษาความดันโลหิตได้นะคะเพียงแต่ว่าแม้ว่าคุณหมอเขาจะรักษาได้ค่ะแต่ถ้าไม่สามารถที่จะควบคุมความดันได้จะด้วยว่าอาจจะจำเป็นจะต้องให้ยาหลายตัวหรือว่าท่านจะมีความซับซ้อนในตัวโรคมากขึ้นค่ะบางทีคุณหมอจะพิจารณาในการส่งมาปรึกษาคุณหมออายุรกรรมต่อไปนะคะที่เป็นคุณหมอเฉพาะทางเพื่อจะดูเรื่องความดันโลหิตสูงจริงๆอะค่ะก็คือคุณหมออายุรกรรมนะคะคุณหมออายุรกรรมเนี่ยก็หมายถึงโดยส่วนใหญ่เราจะหมายถึงหมอที่รักษาโดยการใช้ยานะคะส่วนใหญ่อายุรกรรมเนี่ยก็จะทำงานร่วมกับศัลยกรรมนะคะอย่างเช่นคุณหมออายุรกรรมไตก็คืออย่างหมอนะคะเป็นหมออายุรกรรมไตก็จะดูแลเกี่ยวกับคนไข้ไตนะคะ
คุณหมอศัลยกรรมที่เป็นศัลยกรรมไตก็คือเราจะเรียกว่าคุณหมอศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะอย่างนี้นะคะคุณหมอสมองก็จะมีสองคุณหมอก็คือคุณหมออายุรกรรมประสาทนะคะก็จะดูแลเกี่ยวกับโรคที่ให้ยาทางระบบประสาทแต่ถ้าเกิดผ่าตัดสมองก็จะเป็นคุณหมอศัลยกรรมระบบประสาทแบบนี้เป็นต้นนะคะในกรณีที่เวลาหมอเรียนอายุรกรรมอะค่ะโดยส่วนใหญ่เราก็จะเรียนอายุรกรรมเนี่ยก็จะมีหลายหมออีกนะคะหมออายุรกรรมก็จะมีหมออายุรกรรมไตหมออายุรกรรมระบบหัวใจนะคะหมออายุรกรรมระบบสมองนะคะคุณหมอต่อมไรท่อคุณหมอโรคเลือดคุณหมอโรคติดเชื้อคุณหมอระบบในช่องท้องนะคะเป็นคุณหมอตับและระบบทางเดินอาหารนะคะยังมีอีกหลายหมอเลยซึ่งเป็นหมออายุรกรรมนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วค่ะหมออายุรกรรมก็เราก็จะเรียกเป็นหมอเฉพาะทางที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงแล้วนะคะท่านสามารถที่จะปรึกษาคุณหมออายุรกรรมได้ทุกท่านนะคะคุณหมออายุรกรรมเป็นคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับด้านความดันโลหิตสูงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะดูลึกลงไปในรายละเอียดนะคะหมอก็ขออนุญาตเล่าว่าที่จริงแล้วความดันโลหิตอะค่ะเราจะแบ่งออกเป็น2 อย่างอีกนะคะก็คือความดันโลหิตสูงที่มีสาเหตุกับไม่มีสาเหตุนะคะความดันโลหิตสูงที่ไม่มีสาเหตุเนี่ยก็จะหมายถึงว่าเป็นความดันโลหิตที่ส่วนใหญ่หลายๆคนก็จะเป็นเช่นนั้นนะคะก็คือมีแต่ความดันโลหิตสูงอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีโรคร่วมอย่างอื่นค่ะแต่ว่าจะมีความดันโลหิตสูงที่อาจจะเจอโรคร่วมกับโรคร่วมอย่างอื่นหรือว่าเป็นความดันโลหิตสูงจากสาเหตุอย่างอื่นนะคะโดยหมออายุรกรรมที่ดูแลคนไข้ที่เกี่ยวกับโรคร่วมและมีโรคในระบบตัวเองด้วยแล้วก็มีคนไข้ความดันโลหิตสูงร่วมด้วยค่ะที่หมอคิดว่านะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3หมอนะคะแรกก็คือหมออายุรกรรมไตค่ะโรคไตกับความดันโลหิตนะคะอันนี้เป็นโรคที่มาคู่กันเสมอนะคะหมอที่2ก็คือหมอหัวใจนะคะหัวใจกับความดันก็เป็นคู่กันนะคะหมอที่3ก็คือหมอระบบต่อมไรท่อนะคะอันนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันหมอต่อมไรท่อที่จริงก็คือคุณหมอเบาหวานนะคะก็คือคุณหมออายุรกรรมที่เรียนลงลึกลงไปในเกี่ยวกับระบบต่อมไรท่อนะคะต่อมไรท่อจะมีหลายโรคนะคะเช่นเบาหวานไทรอยด์มีต่อมหมวกไตอย่างนี้เป็นต้นนะคะหมอก็คิดว่าในคุณหมอที่เป็นเฉพาะทางเกี่ยวกับอายุรกรรมสามารถดูแลท่านได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าจะลึกลงไปและมีโรคร่วมที่สัมพันธ์กับความดันก็อาจจะมีคุณหมอไตคุณหมอหัวใจแล้วก็คุณหมอระบบต่อมไรท่อนะคะดังนั้นหมอคิดว่าในการที่ท่านจะดูแลกับคุณหมอคนไหนอะค่ะส่วนใหญ่หมอก็แนะนำว่าถามคุณหมอเลยก็ได้นะคะเช่นสมมติบางคนนะคะรักษาหัวใจกับคุณหมอหัวใจอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นความดันด้วยแล้วก็สงสัยว่าโรคหัวใจก็ทานยากับคุณหมอหัวใจอยู่แล้วและความดันจะต้องปรึกษาคุณหมอความดันอีกหรือเปล่านะคะคำถามที่หมอแนะนำจะถามก็ถามคุณหมอไปตรงๆเลยค่ะว่าหัวใจเนี่ยค่ะรักษากับคุณหมอแล้วความดันเนี่ยคุณหมอจ่ายยาความดันแล้วใช่ไหมยังจำเป็นจะต้องไปหาคุณหมอความดันด้วยหรือเปล่านะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะหมอก็คิดว่าเกือบจะทั้งหมดเลยอะค่ะคุณหมอเขาจะดูเองนะคะยกเว้นเช่นสมมติดูแลโรคหัวใจอยู่นะคะแล้วก็เป็นความดันแล้วคุณหมอหัวใจอาจจะคิดว่าท่านอาจจะมีโรคไตร่วมด้วยที่คิดว่าอาจจะจำเป็นจะต้องปรึกษาหมอไตอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะปรึกษามาอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือในกรณีที่ดูแลกับหมอไตอยู่นะคะแล้วท่านมีโรคความดันอย่างเงี้ยค่ะหมอไตก็จะดูทั้งเบาหวานความดันโรคไตให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังสงสัยอยู่ท่านอาจจะมีโรคหัวใจร่วมด้วยหรือท่านอาจจะมีโรคอย่างอื่นร่วมด้วยที่มีความจำเป็นที่จะต้องปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางดูร่วมกันอันนี้หมอก็จะส่งปรึกษาอยู่ดีนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอได้จัดทำเพลย์ลิสต์แยกความรู้แต่ละท่านไว้แล้วนะคะสามารถไปดูในเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมที่เหมาะสมกับตัวท่านเองได้นะคะแล้วก็สำหรับหลายๆคำถามนะคะที่ถามหมอมาค่ะที่จริงแล้วหมอคิดว่ามีคำตอบอยู่ในเพลย์ลิสต์แล้วนะคะซึ่งในรายละเอียดแล้วก็มีค่อนข้างมากพอสมควรค่ะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ